6 นาฬิกาโดยประมาณนะคะอยู่กับรายการทันข่าวเช้าค่ะมาดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้หน่อยนะคะก่อนหน้านี้หลายฝ่ายเตรียมการแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของพายุปลาบึกที่สุดแล้วปลาบึกนั้นผ่านพ้นไปแล้วนะคะสิ่งที่เหลือไว้ตอนนี้ก็คือการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็เตรียมการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่นั่นค่ะสภาพพื้นที่บ้านหาดใหญ่ตำบลชลครามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานียังคงมีน้ำท่วมขังนะคะแต่ว่ากำลังลดระดับลงแล้วหลังจากที่น้ำได้ไหลหลากแล้วก็ระบายลงสู่ทะเลอย่างต่อเนื่องจนใกล้เข้าสู่ภาวะปกติซึ่งสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ก็คือเรื่องของฝนคือถ้าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มน้ำน่าจะลดลงได้ทั้งหมดแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปในบ้านเรือนทำความสะอาดบ้านได้แต่ว่าชาวบ้านยังเป็นกังวลเรื่องของน้ำทะเลหนุนนะคะทางด้านพนักงานของโรงแรมที่อยู่ริมชายหาดละไมตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วยกันเก็บกวาดที่อยู่ขยะที่อยู่ริมชายหาดซึ่งก็ถูกคลื่นซัดเข้ามาโดยขยะส่วนใหญ่เป็นพวกซากเศษไม้เป็นสาหร่ายทะเลแล้วก็ยังมีขวดพลาสติกด้วยที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาในช่วงที่มีพายุปลาบึกพัดผ่านนอกจากนี้นะคะยังต้องมีการปรับปรุงชายหาดที่ถูกน้ำซัดจนกลายเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องปรับให้ภูมิทัศน์กลับมาสวยงามดังเดิมเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวเกาะสมุยอีกครั้งหนึ่งส่วนจังหวัดที่อยู่แถบชายฝั่งทะเลอันดามันล่าสุดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาลงนามในประกาศของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเรื่องการยกเลิกห้ามเรือทุกชนิดออกจากฝั่งทุกอำเภอที่ติดทะเลอันดามันหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าพายุปลาบึกอ่อนกำลังลงแล้วและตอนนี้ก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดจากทะเลแล้วไปดูเรื่องของการเดินทางหน่อยนะคะที่สถานีรถไฟตรังขบวนรถด่วนขบวนรถเร็วกรุงเทพตรังกรุงเทพกันตังสามารถวิ่งจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีได้ตามปกติแล้วโดยมีชาวบ้านมาใช้บริการเป็นจำนวนมากหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารถไฟ4ขบวนทั้งขาล่องแล้วก็ขาขึ้นต้องจอดรับส่งผู้โดยสารได้แค่สถานีชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นเนื่องจากถูกกระแสน้ำจากอิทธิพลพายุปลาบึกท่วมรางรถไฟค่ะมากันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเฮลิคอปเตอร์กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ขึ้นสำรวจความเสียหายชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตั้งแต่อำเภอหัวไซอำเภอปากพนังโดยเฉพาะบริเวณแหลมตะลุมพุกอำเภอเมืองอำเภอท่าสาราอำเภอสิชนและอำเภอขนอมนะครับเพื่อสำรวจความเสียหายจากพายุปลาบึกพัดถล่มโดยพันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนองผู้กำกับการ7กองบังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่าพบร่องรอยความเสียหายบริเวณแหลมตะลุมพุกนะครับอำเภอปากพนังมีสภาพหนักสุดเพราะว่าภูมิประเทศมีลักษณะเสี้ยวจันทร์ยื่นลงไปในทะเลนะฮะมาปิดท้ายกันที่ทางจังหวัดชุมพรบริเวณถนนเลียบหาดบางเบิดหมู่5บ้านปากคลองอำเภอปะทิวซึ่งติดกับพื้นที่หมู่5บ้านบางเบิดอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีสภาพเต็มไปด้วยดินโคลนและขยะจากผลกระทบของพายุปลาบึกอีกทั้งด้วยความรุนแรงของคลื่นยังพัดศาลาและส่วนอื่นๆของร้านอาหารริมชายหาดพังเสียหายไปด้วยขณะเดียวกันพบเรือประมงอย่างน้อย5ลำจากทั้งหมดกว่า70ลำได้รับความเสียหายหลังถูกพายุพัดถล่มด้วยเช่นกันนะครับขณะที่ในส่วนของภาครัฐเองตอนนี้ก็เร่งดำเนินการนะครับสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกขณะที่ปภ.เองมีการสรุปนะครับว่าพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบมี18จังหวัดด้วยกันโดยมีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่3รายครับศูนย์อำนวยการและบัญชาการสถานการณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เผยผลสำรวจความเสียหายจากเหตุพายุโซนร้อนปลาบึกซึ่งเบื้องต้นมีเกษตรกรได้รับความเสียหายรวม 165,585 รายพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า 110,000 ไร่อย่างเช่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพบมีไม้ผลไม้ยืนต้นล้มเป็นจำนวนมากนะครับขณะที่สัตว์ปีกสูญหายมากกว่า 10,000 ตัวสำหรับแนวทางในการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังจะมีการดำเนินการช่วยเหลือรายละไม่เกิน30ไร่ตามชนิดพืชด้านประมงช่วยเหลือรายละไม่เกิน5ไร่ตามประเภทของสัตว์น้ำด้านปศุสัตว์โคกระบือตัวละ 6,000 ถึง 22,000 บาทไม่เกิน2ตัวส่วนชาวสวนยางสมาชิกการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ให้ทุนปลูกแทนไร่ละ 16,000 บาทส่วนการช่วยเหลือเรือประมงขึ้นอยู่กับความยาวของเรือตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท
ขณะที่ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกมาตรการแพ็กเกจช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยประเมินความเสียหายเบื้องต้น200 ล้านบาทมีโรงงานได้รับผลกระทบเกือบ 2,000 แห่งโดยส่วนใหญ่นั้นเป็น SME กว่า95%แต่คาดการณ์ว่าตัวเลขความเสียหายน่าจะสูงขึ้นนี่เบื้องต้นอย่าลืมว่าเราต้องลงไปดูใกล้ชิดอีกว่าไอ้เสียหายนี่คือแบบกรมโรงงานเข้าไปดูเห็นชัดๆอ่ะเครื่องจักรเมื่อกี้เขารายงานให้ดูภาพเนี่ยแต่ยังไม่ได้คิดต่อว่าไอ้เสียหายในแง่ของทางอ้อมจริงๆทางตรงอ่ะค้าขายไม่ได้เนี่ยตีมูลค่าออกมาหรือเปล่าว่าเขาเสียหายเท่าไหร่นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยผมว่าของจริงอ่ะนะถึงจะซ่อมสร้างเครื่องจักรสั่งของอีกนะใช้เวลานะมันไม่ได้ทันทีนี่คือความเสียหายที่แท้จริงที่ตามมานะครับซึ่งอันนี้เราต้องลงไปดูแลต่อเนื่องอย่างที่ผมเรียนนะครับขณะที่ทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับพักชำระหนี้ให้กับลูกค้า 3,200 ล้านบาทและมีวงเงินเพิ่มให้อีกรายละ 1-5 ล้านบาทคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.45 ต่อเดือนขณะที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีวงเงินฉุกเฉิน 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อรายคิดดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปีพร้อมยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีให้กับโรงงานที่ได้รับความเสียหายมาดูมาตรการของกระทรวงพาณิชย์กันบ้างนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าตอนนี้ได้ประสานห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบให้ทำอยู่2 อย่างค่ะ1คือให้ไปลดราคาสินค้า2คือให้ไปเพิ่มจำนวนสินค้าอุปโภคบริโภคให้เพียงพอต่อความต้องการนอกจากนี้ยังขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการสินค้าพวกสินค้าวัสดุก่อสร้างทั้งหลายตอนนี้ช่วยลดราคาแบบพิเศษหน่อยได้ไหมอย่างน้อยคือ30%อยากจะลดให้กับผู้ประสบภัยที่เขาต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแต่ว่าผู้ประสบภัยต้องมีหนังสือรับรองจากพาณิชย์จังหวัดนะคะว่าคุณเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบตัวจริงเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ค่ะนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนลดภาระของค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วจะได้เอานำกลับไปฟื้นสภาพตัวเองโดยเร็วอย่างเช่นขนาดนี้หลังคาบ้านเสียหายไม่น้อยทีเดียวนะครับก็ได้ความร่วมมือเบื้องต้นจากทาง SCG แล้วก็คาดว่าจะมีรายต่อๆไปนะครับที่จะให้ราคาพิเศษมากๆนะครับกับพี่น้องประชาชนโดยทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะประสานงานในการที่จะให้ผู้ที่เสียหายนั้นเนี่ยนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเพื่อจะได้ซื้อในราคาพิเศษนี้เป็นต้นนะครับปิดท้ายที่ตัวเลขจากปพ.นะคะโดยคุณชัยพลทิติศักดิ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นผู้อำนวยการกลางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเปิดเผยตั้งแต่วันที่ 3-5 มกราคมบอกว่าอิทธิพลจากพายุโซนร้อนปาบึกส่งผลกระทบในพื้นที่ 18 จังหวัดมีประชาชนได้รับผลกระทบ 212,784 ครัวเรือนคิดเป็นจำนวนคนก็ 696,189 คนมีผู้เสียชีวิต3รายนะคะคือจังหวัดนครศรีธรรมราช2รายปัตตานี1รายมีผู้สูญหาย1รายของจังหวัดปัตตานีส่วนภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะหลังจากที่สำรวจตัวเลขความเสียหายเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะเสียหายหนักพอสมควรนะฮะ 200,000 กว่าครัวเรือนเกือบประมาณ 700,000 คนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะตั้งต้นกันใหม่นะครับก็พยายามที่จะฟื้นฟูให้รวดเร็วที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคือทางฝากฝั่งของรัฐบาลก็มีการเตรียมการกันก่อนหน้านี้นะครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือภาคประชาชนล่าสุดนะฮะรัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรมรับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบนี้ครับนายพุทธิพงศ์ปุณกรรมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและระวังอันตรายจากฝนที่ยังคงตกหนักในบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและระนองขณะเดียวกันได้สั่งการให้แต่ละจังหวัดลงไปติดตามสภาพความเป็นอยู่และเร่งสำรวจประเมินความเสียหายฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างและเยียวยาผู้ประสบภัยตามระเบียบทางราชการนะครับและวันนี้รัฐบาลโดยสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนท์ทีวีจะจัดกิจกรรมรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้จากพายุปาบึก
ภายใต้ชื่องานรวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้ ตั้งแต่เวลาประมาณ 20:20 น.จนถึง 22:00 น.ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับ ครับ โดยผู้ที่มีจิตกุศลสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีธนาคารกรุงไทยนะครับ หมายเลขบัญชี 067 006 8950 067 006 8950 ส่วนผู้ที่ประสงค์จะบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งยาและเวชภัณฑ์สามารถบริจาคได้โดยตรงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสบภัยหรือว่าผ่านทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับขณะเดียวกันในวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเดินทางด้วยเครื่องบิน C130 จากท่าอากาศยานกองบิน 6 ในเวลาประมาณ 6:30 น.นะครับเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยพร้อมรับฟังการรายงานสรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ก่อนที่จะนำมาพิจารณาในที่ประชุมครม.ในวันอังคารเพื่อหามาตรการเยียวยาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับ คุณผู้ชมคะแม้ว่าพายุปลาบึกจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ไม่ใช่ว่าพอผ่านไปแล้วสถานการณ์ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเลยน้ำจะแห้งเลยบางพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดชุมพรจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันจากรายงานสดของคุณลลิตวดีตั้งสิริตระกูลผู้สื่อข่าวของโมโน 29 ค่ะเชิญเลยค่ะค่ะอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุปลาบึกนั่นก็คือจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือริมถนนสายเอเชียอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งหากวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะระดับน้ำบนถนนก็จะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะผ่านไปแล้ว2 วันนะคะที่พายุโซนร้อนปลาบึกพัดผ่านลงสู่ทะเลอันดามันไปแต่ผลกระทบจากรัศมีของพายุที่ทำให้ฝนตกหนักในหลายจังหวัดในภาคใต้นะคะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่อย่างเช่นที่บริเวณตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรที่มีน้ำท่วมสูงมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาและได้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่วิกฤตเนื่องจากระดับน้ำสูงจนรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้โดยล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ระดับน้ำบนถนนสายเอเชียซึ่งเป็นถนนเส้นทางหลักนะคะในการเดินทางสู่ภาคใต้ค่อยๆลดลงแล้วค่ะเนื่องจากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังใน4ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะได้แก่น้ำฝนน้ำทะเลหนุนน้ำจากคลองชุมพรและน้ำบนเขาจากจังหวัดระนองที่ไหลลงมาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มระดับน้ำก็ยังคงสูงประมาณเกือบ1 เมตรค่ะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะจึงได้มาจอดรถลงครัวเคลื่อนที่บริเวณปั๊มปตท.ขุนกระทิงเพื่อทำอาหารแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยกว่า 2,000 ชุดโดยภารกิจของมูลนิธิอาจจะต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันอีกครั้งค่ะอีกแล้วยอดในการแจกจะไม่ใช่เพียงแค่ 1,100 กล่องที่เราไปดำเนินการนะครับก็ยังมีอีก900 กล่องที่ทางมอบให้กับทางปภ.จังหวัดเป็นผู้ไปมอบให้กับประชาชนนะครับก็หลายๆส่วนครับเพราะผลกระทบมีหลายตำบลนะครับวันนี้จริงๆแล้วได้รับมอบหมายให้ร่วมกตัญญูเพียงแค่2 ตำบลแต่พอปฏิบัติการไปแล้วร้อยต่อครับก็ทนเห็นประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนไม่ได้ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวได้ไปสำรวจอ่าวมะนาวอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้มีคลื่นสูงแล้วก็ซัดเข้าฝั่งทำให้บริเวณถนนอ่าวนะคะเกิดน้ำท่วมมิดฟุตบาทแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดค่ะพบว่าคลื่นทะเลเริ่มสงบแล้วเหลือเพียงร่องรอยของทรายที่ถูกคลื่นซัดมาบนฝั่งเท่านั้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ยังคงต้องติดตามค่ะว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มหรือไม่นะคะหากไม่มีแล้วการจราจรบนถนนสายเอเชียนะคะก็จะกลับมาสัญจรได้ตามปกติทั้งรถเล็กรถใหญ่ค่ะจากเดิมที่สัญจรได้เพียงรถใหญ่เท่านั้นนะคะโดยในวันนี้ค่ะทีมข่าวจะไปเกาะติดสถานการณ์เพิ่มนะคะที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะไปดูในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงการฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการเจาะข่าวเด็ดเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันนี้ค่ะค่ะขอบคุณคุณลลิตวดีตั้งสิริตระกูลด้วยนะคะสถานการณ์ที่ต้องกังวลในขณะนี้คือเรื่องของฝนถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเชื่อแน่นอนว่าระดับน้ำที่อยู่ริมถนนเนี่ยจะลดลงไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมทะเลเนี่ยก็จะมีเรื่องของภาวะน้ำทะเลอีก1 อย่างที่ต้องเป็นกังวลเป็นอีก1 ปัจจัยแต่ว่าถ้าตามถนนเนี่ยไม่มี
ค่ะ ครับส่งกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่ที่ประสบภัยด้วยนะครับช่วยกันนะหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วตอนนี้เรื่องของการเยียวยาและก็การฟื้นฟู